สวัสดีครับสวัสดีค่ะพอกันดีแล้วครับกับซองอร่อยนัวพบกับยุทธและกับยายเตี้ยคือเก่าครับผมจ้ายายเตี้ยพาแซ่บมื้อนี้สิตำปลาหมึกกรอบครับผมนี่ตำบักหุ่งเฮิมจักหน่อยดอกเนาะมันสิหวานๆดีเนาะแม่บักหุ่งเฮิมนี่ปลาหมึกกรอบครับลวกมาเรียบร้อยแล้วกรอบๆเลยบัดนี้ก็สิมีบักเลนแล้วก็อีหยังก็มักยังลืมบักเลนบักพริกแล้วก็บักเงกบักเงกบักกอกกันละ วันนี้เบิ่งได้เดี๋ยวสิเบิ่งยายเตี้ยแล้วตำซื้อกินครับผมจ้าย่าสิตำแล้วเด้อบัดนี้เด้อใส่พวกกินได้นี่แหละอย่าใส่เกินประมาณเกินกำลังเขาได้อพี่น้องเด้อใส่พอกินได้ใส่จังน้อยมันก็บ่ฝงใส่ตานั้นฝงใส่ย่ายเนี่ยเห็นบ่ฝงใส่ย่ายอีหลีตัวละนี่ตำบักหุ่งกินกับปลาหมึกกรอบสอนมาใส่น้ำปลาแดกที่เขาต้มไว้นี่ละกินแบบเก่าๆเขานี่ละเดิมๆเขานี่ละพ่อพริกไม่กับใส่หลายดอกใส่พอกินได้นี่ส่วนผสมของเราซอยไว้เรียบร้อยซอยไว้เรียบร้อยแล้วขั้นผู้ใดมาประกอบเอาประกอบใส่น้ำเด้อหนานี้หนาประกอบแล้วบัดนี้ประกอบถ้าอยากให้แซ่บก็ตำเครื่องมันซะก่อนเนี่ยส่วนผสมใส่เรียบร้อยแล้วก็ตำเอาออกในมันประกอบวันนี้ก็เอาบักหุ่งที่เราฝากไว้ใส่มาหุ้มเพิ่มใส่บะกอกมันสิแซ่บนัวดีเป็นน้องเลยใส่บักกอกไม่เห็นแล้วเดี๋ยวปาดเอามือกันเด้อโอ้กระโตใหญ่พอดปลาหมึกกระเลยเอาตัวใดก็ได้กินหลายคนละพี่น้องเอ้ยยายพาแสบเด้อยายพาแสบมาเด้อมากินน้ำยายเด้อยายเห็ดซูเบิ้งเลยเนี่ยเอาลงซ้ำนั่นละแม่ที่เรือไปกัดแกมเนาะเอาไปกินกับเอาเนาะเอาละซ้ำนี่แหละใส่เข้าไปอะไรมันอร่อยพอแล้วเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วครับผมตำปลาหมึกกรอบใส่บักกอกน้ำมันสีเป็นแซ่บนะครับพี่น้องเนี่ยจ้าสีมันออกแบบว่าเข้มๆจังน้อยนะแม่เนาะแต่ว่าตำบักหุ่งใส่บักกอกยึดว่ามันนัวนะมันสิเพิ่มความนัวจังไดก็บ่รู้แหละมันแล้วแต่คนมาคือว่าแล้วเนาะแม่เนาะปานนี้ไปซิมแม่มาบ่เป็นซิมล่ะจัดการเลยฝีมือเจ้าของมึงย่ายจัดการก่อนเด้อใส่บวงบ่คักบ่เฮาเอากระดาษเดี๋ยวเช็ดมือกันมือเปื้อนเช็ดมือก่อนมือเปื้อนไปกินปะนี่แม่คุยเราอยู่ที่คุยได้ปะนี่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อผักอะไรคือเขาไม่หันบอกมาละมีฮอดคุ้นเตียงต้องแปลงของสอบมาเด้อพี่น้องเริ่มมาซุ่มกันครับผมตำนั่งหุงเฮิมใส่ประกอบคักนั่งหุงต้นนั่นแหละนั่งหุงมะละกอตัวนั่นแหละตัวยังไงคลิปย้อยไก่ป่ะเรากินย้อยไก่แมนโอ้แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยแซ่บกินตำบักหุ่งบ่พ่อเอาบักแตงมากินแกมอีกเอาของหมักเนาะของหมักข้างพ่อเนาะหยิบเอาปลาหมึกไว้ไม่โตยังไงคือแซ่บเลยวะมึงไหนบอกเนี่ยมาเข้าเขาบอก
ของมักเข้าคือตำฮุงไปใส่ปลาแดกข้าวปุ้นตัวน้ำปลาแดกตัวนี้เอาขออนุญาตหุบแล้วแม่ เอาตามใจเฮาเลยลูกมาเด้อพี่น้องมาเด้อเอิ้นสุขุสุขคนได้เด้อ กินเพื่อทุกผู้ทุกคนครับผมแสบอยู่มันนี่กินตำฮุงเล่น สองใหญ่กับลูกนี่สองกินอย่างเดียวสองผ้าแสบ เหมือนสองผ้าบ่อยากผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็สิว่าบ่แสบหรอว่าเฮาแสบแห่งใดนั่นเนาะของแสบบ่แสบอยู่น้ำผู้มักคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่บักมะละโอ้แหมลืมเอานี่มันออกนี่ในมันเนี่ย นายมันก็กินได้ กินได้แต่ว่ามันขมเอาบ่เลือกเอาเลย เลือกจะเลือกเอาดอก ขมนี่ว่าขมคือกินอีกเป็นเดียว เนี่ยมันขม มันขมแต่ว่ามันเป็นยานะพี่น้อง หวานมากรอกเชื่อหวานมากรอกจังเลย เคยบวงแล้วแบบนี้บ่คักแบบนี้ ตามสะดวกเลยแม่พี่น้องด้วยกันมาเด้อพ่ออยากเลยกล้องนี้นาจิมีแบบว่าหมดแบบว่าเอามือ ซูมเหมือนมันโจกมาในกล้องมาคุยน้ำก็จะดีเนาะอนาคตนาจิมีเนาะ มีบ่ จากไรจากมัน100 ล้านปีจากปีพุ่นละโอ้คนเฮ็ดในแรงสั่นอีกับคนขึ้นฮอดกันคืออีเก่าเขาก่อนจอกล้องจอโทรทัศน์เนาะไปหากันว่าก็แม่นล่ะเนาะ คันเป็นสันใดคือสิดีเนาะอยากให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้องก็ได้กินหลายลูกกินหลาย กินซอยกันนี่ละกินน้ำกันนี่ละมันแสบแล้วแม่ พี่น้องเอ้ยมากินซอยย่ายได้เด้อมือใดกับตัวแต่ย่ายกินผู้เดียวย่ายรสแซ่บผู้เดียวกับลูก อันนั้นกินแล้วเขาไปเอาบัวป่ะแม่ผู้ดีละเอาไปถวายพระน้ำ แม่นแล้วแม่สิพาไปเงือกไปเอาบัวงอนหน่อย บัวหน่อยว่าอย่างมันไม่มากินตำหุ่งแบบนั้นหนวดแต่มือกรอบบ่หยาบปานใดมาแม่ย้ำได้เนาะแม่แล้วเวลาไปซื้อบ่เลือกเอาตัวแม่น้ำเนาะ เอาแต่ตัวเถอะ เอาแต่ตัวหูมาปลาหมึกก็ได้ ตัวมีหนวดไปเลย นี่มีจังหวัด แม่รู้สึกยังไงที่ผมมาอยู่มาเล่นอยู่เป็นมูแมน แม่ก็ดีแล้วมีหมูเนาะมีลูกพายุพากินแม่ก็ดีใจดีได้กินอิ่มอีกให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกพี่น้องทักทายมากโอ้ยแม่ก็ดีใจหลายบ่คืดบ่ฝันนะลูกบ่คืดว่าพี่น้องเขาสิหลายกระดอกกระเดียป่านนี้ หยุดได้มันอยู่บ้านพ่อแม่ก็ได้หยุดก็ได้หาเนาะกินมาสู่พ่อแม่กินหนนะย่ามเพิ่นอยู่น้ำกันเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวด้วยครับพี่น้องแม่นี่แห่งตัวการเลย วันนี้ลูกมาอยู่น้ำแล้วได้กินลูกว่ากินแม่กินต้องกินวันงามกินก็เลยพ่อยได้กินน้ำลูกย่ำไหนก็แซ่บย่ำนั่นเรากินกับลูกก็ได้ กินบ่ตรงเวลามันนั่นดิบ่แม่นบ่ตรงเวลาหรอกบ่ค่อยกินข้าวเลยมันสิบ่มีแห้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ ปลาหมึกนี่แต่อันใหญ่แต่ว่ากับพ่อยพี่น้องบ่หยาบดอก ปลาหมึกกรอบ ยังซี่พวกเราก็กินได้เห็นไหม แม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นอันที่เพิ่นเอามาให้เสียบไว้นะโอ้มากินยากแท้ลูกปลาหมึกนะ มันหยาบบ่เสียบไม่ขายน้ำงานวัดนะ นั่นขั้นเผ็ดๆกินบักแตงนี่เศร้าเผ็ดอยู่ที่พี่น้องยุดเลยมากิน อันยุดเป็นคนมักกินเผ็ดแต่ว่ากินบ่ได้หลายกินนะเผ็ดก็กินได้แต่กินบ่ได้หลายแต่ว่าเป็นคนมักเนาะพี่น้องเนาะเผ็ดปานใดก็กิน แล้วก็ยุดมีวิธีแก้คือเอาบักแตงมากินกับ คือบ่แลนเอาลูกเผ็ดคือบ่แลนเอา ผมจะบ่เมื่อยตายเสมอ ก็สิเศร้าเผ็ดยังอยู่สิบ่เมื่อยตายเสมอเอา ลูกหลานอยู่ไกลเห็นยายกินบ่น้อเห็นยายกินบ่น้อเฮ็ดคือยังยายนี่เด้อคันสิเฮ็ดกินเด้อเฮ็ดแบบนี้ล่ะคันสิเฮ็ดกินแบบบ้านนอกเฮา โอ้ตำบักหุ่งนี่คนอีสานตำเป็นอยู่แล้วแม่นบ่แม่ แม่นอยู่ เขาแต่มีปลาแดกถึงเป็นตำบักหุ่งแล้วอีหลีตำบักหุ่งอีสานเฮาเขาแต่มีปลาแดกก็เป็นบักหุ่งแล้วอุ้ย ปลาเตโรแซ่บแท้แซ่บเด้แซ่บเด้ กินได้หลายแม่น้ำมันแซ่บบ่สูอีหลีวะ บ่สูแม่บ่สูลาสูแม่สิสูแนวแม่กินได้ แม่นอยู่ดอกน่ากินได้น่ากินบ่ได้ให้บังคับเฮากินเฮากับทรมานเจ้าของคือเก่ากินแบบมีความสุขดีกว่าพี่น้องมะละอันนี้มะละหยังแม่ มาละใหญ่ ยายเตี๋ยบ่สูแต่ว่า เอาน้อยๆสู มะละขี่นก สุดยอด กินเป็นกิโลเล่าอ่ะแต่อันมะละขี่นกอยู่เลยกินบ่ได้ยุดกินอันนี้ได้เด้บัดนี้คือว่าละคนเฮามันมักคือกันเนาะ อันน้อยๆบ่กินดีปั๊บ โอ้เรากินอีหลีแห่งเอาไปลวกเนาะแม่เนาะไปลวกคือต้ม ต้มก็ได้ เอาไปต้มโอ้หยุดนางเบิ่งแม่กินเองได้ก็กัดปุเรื่องเดือนต้มใส่น้ำมาบ่ล่ะมันน้ำซึ่งไปหันซึมเข้าไปในอันนะ บางมะละกัดปุ๊บน้ำแตกปุ๊บในตาโอ้สุดยอดแล้วกินเองเลยต้องแสบบ่แสบอยู่น้ำผู้มัก พี่น้องเอ้ยผู้ใดมักอันใดก็กินอันนั้นเราไม่ต้องว่าให้กันดอกกินย่างสบายใจเฮา กินแบบสบายใจแต่ท่านกินมีความสุขก็คือกินซุ่มกันเนี่ยกินข้าวซุ่มกันแสบอีหลี แม่น กินหลายๆคนนะ กินหลายๆคนมันแซ่บอีหลีเด้ผู้นั้นต่ำผู้นี้ต่ำโอ้ย ญาติกันกินนี่แห้งแสบแห้งมีหน่อยแห้งแสบพี่น้องขั้นพี่น้องซื้อกุ้งใหญ่หรือว่าซื้อปลาหมึกมาหลายๆจังซี่มานั่งกินผู้เดียวก็กินซ้ำนั่นแต่คันมีหลายคนคือยังผู้นี้ก็สิกินผู้นี้กินสิญาติกันกินแซ่บเป็นบ่แม่ บุบบับปึ๊ดเดียว คันคือยังอยู่จังซี่หยุดซื้ออันนี้มากินมานั่งกินผู้เดียวหยุดกินบ่ฮอด2หนวดคันหนวดใหญ่บัดนี้นะแต่ว่าคันมีคนอื่นมากินน้ำบัดนี้ผู้นี้ก็กินซอยกันกินเห็นเพิ่นกินเจ้าคือกินเป็นแต่แซ่บแท้ก็กินน้ำกินแล้วก็คุยกันมีความสุขมีหยังก็แบ่งปันพี่น้องแพงไว้ผู้เดียวมันกับมีความสุขผู้เดียว แม่น คันเราเห็นผู้อื่นกินแล้วผู้อื่นมีความสุขเฮาก็มีความสุขนํอยู่ดีทำลายหยุดคิดจังซั่นอีหลีก็ยังอยู่จังซี่นี่เห็นแม่กินเห็นแม่แล้วอิ่มหยุดก็มีความสุข กินให้มีความสุข บ่เคยรีกิน โอ้ยจักสิไปรีกินหยังเนาะของกินน่ะ มีแต่สิแบ่งปัน ลูกหลานมาใส่ก็ได้กินน้ำเมิด คนอีสานบ้านเฮานี่กลายไปไกลมากสมมุติคือยังบัญชีมอไซค์กลายไปไกลมากเอิ้นเบิดแม่อู้ บางคนเพิ่นก็มากินนะบางคนเพิ่นก็บ่กิน บางคนเพิ่นก็อายจังซี่นะเพิ่นก็เกรงใจวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหรือว่าประเทศไทยน่ะผู้ใดไกลไปไกลมากก็ทักทายเอิ้นกันกินข้าวจังซี่นี่นะ แม่สิเว้าสู่ฟังมือแม่มือเฮาไปเที่ยวบังไฟพญานาคน่ะว่าเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะเพิ่นบ่มีที่นั่งเพิ่นบ่ได้เอาเสื้อมานำนะ อันลพบุรีบ่
เพิ่นว่าเพิ่นมาจากลพบุรีว่าซั่นเพิ่นละมาใกล้ๆแม่เพิ่นน่ะทั้งที่เสื้อแม่ก็ยังว่างหลายเนาะเพิ่นเอาถุงพลาสติกมานั่งวับอยู่แม่ละว่านั่งหยังถุงพลาสติกนะผมจะนั่งถุงว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอาทำไมมานั่งกับยายล่ะอ้าวยายให้นั่งด้วยเหรอเขาว่าอ้าวทำไมจะไม่ให้นั่งล่ะก็นั่งสิลูกคนไทยด้วยกันนะมานั่งด้วยกันกับยายนี่ยายบอกว่างเสียเพิ่นเลยยกมือไหวแม่เพิ่นว่าขอบคุณครับยายขอบคุณจริงๆนะผมนึกว่ายายจะห่วงโอ้ยยายสิห่วงว่าหยังมานั่งเลย บ่ห่วงเด้อ บัดนี้เขามาขายของนะที่เพิ่นมาขายของหลายๆนะเพิ่นผู้นั้นเพิ่นละซื้อแล้วเพิ่นละแบ่งให้แม่เอ้าแบ่งให้ยายหยังอ้าวคนไทยด้วยกันแม่ก็เลยหัว เราเอาขึ้นนะ ขอบคุณ ลุงก็ซื้อบักม่วงให้นะบ่ งาน ผมก็ว่าอยู่น้องแม่เพิ่นฮู้จักเพิ่นว่างใด จากวางเพิ่นนั่งนั่นล่ะ เพิ่นสิมานั่งเพิ่นเอาถุงพลาสติกมาเพิ่นมานั่งวับอยู่แม่ก็เลยว่ามานั่งสาดมานั่งเสือน้ำยายนี่เด้อ้าวให้นั่งด้วยเหรอ แล้วก็มีครอบครัวหนึงมากับอันแม่กับลูกกับหลานมาอันไทยอันเพิ่นมาจากลพบุรีมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคคือกันเพิ่นมานั่งนํเนาะ แม่น เพิ่นก็คุยนํดีดอกหลานเพิ่นอันเปิดคลิปแม่กับยุทธอันนั้นยังก็อันกินตำ ตำกุ้ง กุ้งน้องเราอยากแล้วแลนอันบ่นแม่ไปซื้อกุ้งมากิน อ้าวเขาบอกว่าอ้าวผมเห็นตัวจริงไหมอันนั้นตัวจริงยายแล้วผมเห็นตัวจริงยายแล้ว เนี่ยคนไทยเฮาเขาแต่พ่อหน้ากันทักทายยิ้มให้กันนะ แม่นพี่น้องเอ้ยคนในเฮาน่ะบ่ทิมกันอยู่แล้วล่ะ แต่เฮาไปเฮ็ดงานเมืองนอกเขาพอไทยกันเองเขายังดีใจเนาะแฮงอุ้ยว่าใส่ซะหยุดไปฝึกงานอยู่กรุงเทพหยุดพ่อคนอีสานแฮงคนจังหวัดใกล้ๆกันโอ้ยโคตรดีใจอ่ะ อันบางนึงนี่ได้เพิ่นประกาศว่าซอยไทยอุบลคนอุบลนี่ถึงน้ำท่วมนะแม่ยังซอยเพิ่นเด้อเอาไปซอยเพิ่นมันถือข้าวไผข้าวมันนะมันถือข้าวเฮาซั่นแล้วเพิ่นให้ไปซอยเพิ่นประกาศว่าซอยพี่น้องเมืองอุบลเพิ่นว่า สิไปซอยไทยสิไปซอยภายนอกคันบ่ซอยไทยเดียวกันเนาะ แม่น อืม ง่ายอีกแล้วเด้อบัดนี้อีกแล้วกินหลายเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮากินเหลือดิเนี่ยแม่ กินเหลือก็ไปกินหน้าตัวแห่งไหนมันกินมาเบิดเด้อว่าพี่น้องสิมากินน้ำมือใดก็บ่เห็นมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเอาหยุมเอาเด้อหยุมเอา เฮ็ดงานกลางคืนก็กินน้ำย่ายก็ได้เด้อหลาเด้อย่ายเฮ็ดเพื่อบ่สู่หูสู่คนนั่นล่ะย่ายเป็นคนบ่หวงได้อยู่ได้กินมีหยังก็อยากให้กินอยากให้ลูกให้หลานเฮ็ดเป็นจังว่าย่ายมาเฮ็ดให้เบิ่งหั่นแล้วผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดคือย่ายนั่นล่ะคันสิกินแนวกินอีสานบ้านเฮาน่ะย่ายก็จังซี่ล่ะกินมาตลอดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาก็จังซี่ล่ะแต่ว่าเน้นขอให้เน้นว่าให้มันสะอาดให้มันสุกให้มันสุกก็พอคันกินดิบหลายซุมื้อนี้เพิ่นรณรงค์นะพี่น้องเนาะแม่เนาะบ่รู้ว่าทางอื่นรณรงค์บ่แต่ว่าทางบ้านหมู่บ้านอยู่เนี่ยเพิ่นรณรงค์แบบว่าให้กินสุกจังซี่นะกินสุกกินสะอาด แต่ว่าตำบักหุ่งนี่เพิ่นก็บ่ให้เอาไปครัวดอกกับบักแตงน่ะเพิ่นให้กินดิบเลย มันก็คนละสุก หมายถึงว่ากินเนื้อสัตว์บางทีกินแบบสุกๆดีกว่าแต่คนแบบว่ามากินดิบจังซี่นี่ก็แล้วแต่ความมักของเพิ่นก็บ่ว่าหยังให้กันเนาะแต่ว่าอยากให้รณรงค์กินสุกดีกว่า คือคิดว่ากินเนื้อเฮาก็ขัวซะก่อนบ่ผู้ลางคนก็สิว่าคือบ่ลาบให้เบิ่งแน่ คือบ่ก้อยเลือดจังซี่นี่เนาะก็ตะกี้เคยกินอีหลีก้อยเลือดก้อย แต่ว่าก็แซ่บอยู่แต่ว่าหั่นเพิ่นก็ว่า โดนๆก็ซิมเทื่ออยู่แต่ว่าเพิ่นให้กินทุกมื้อหรือว่ากินหลายๆนี่มันจังได๋แล้วเฮา กินไปกินมาก็คือเก่าคันเพิ่นเว้าแล้วก็ได้ เพิ่นรณรงค์มาแล้วไปเห็นเพิ่นรณรงค์ก็เลยคิดจังซี่นี่นะไอ้สำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะ จ้า อันนี้บ่ทีมครับผมกินต่อได้อยู่แต่ว่าตอนนี้มันอิ่มขอพักยก แล้วก็สิปิดกล้องขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชม ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อลูกหลานที่อยู่ไกลๆน่ะยายขอบใจอีหลีขอบใจหลายๆที่มาเบิ่งยายเฒ่าๆน่ะกับลูกน้อยๆเนี่ยน่ะ ลูกน้อย ลูกน้อยๆใหญ่เติบเนี่ย ตะกี้น้อยอยู่แต่ว่าซุมื้อนี้เลย
ตะกี้หยุดตัวหน่อยอยู่แต่ว่าหยุดกินห ตัว ลาย น้อยๆจ้อยๆเนี่ย ซึ่งมื้อนี้น้ำหนักขึ้นว่ามันหลายโลแล้วล่ะขอบคุณอีหลีครับ ขอบคุณแบบว่าบ่รู้ว่ามันเว้าบ่ออกเนาะแม่เนาะมันดีใจหลายบ่คิดว่าสิมีพี่น้องมาทักทายมาเบิ่งหลายปานนี้ แม่น หยุดก็เฮ็ดคลิปแบบว่าธรรมดา เฮ็ด บ้าน อยู่ ๆ บ้าน นี่ นอกเข้าบ้านนอกอีหลีอีหล อั อน นี้ก็ปลาอันนี้ก็หุ่มไม้อันนี้หยุดมาเลี้ยงงัวกับแม่นี่งัวก็อยู่นี่ป้องแป้งกินหญ้าอยู่นี่ กินตำบักหุ่งแล้วเราก็เบิ่งงัว แล้วคนก็อยากเห็นบ้าน นี่ เห็น แหละ เงินย่ายอยู่ดอก แต่ว่าย่ายก็บ่มีโอกาสได้อยู่บ้านจักเทื่อตึงมากับมาหางัวมาหาหน้าหางัวจังซี่นะ เรื่องเทื่อก็ลงมาแต่ตีห้าพุ่นนะ มาตัวหางัวลักออกกินเขางัวผูกไว้หน้า ช่วงนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวเขาวกำลัง จ้า อยากเห็นภาพแบบว่าบรรยากาศอันเกี่ยวเขาแบบว่าคนเกี่ยวเขานำกันหลายๆแต่ว่าซุมนี้เพิ่นบ่เกี่ยวจังซั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นเอารถดูดเอาแล้ว มันมีรถแล้วมันสมัยใหม่แล้วแต่ก็เฮ็ดคนที่เคยผ่านการเกี่ยวเขาการเมื่อยกันหยังมากสิเนี่ยแบบว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยเนาะก็คันเห็นภาพนั่นก็โอ้ขึ้นฮอดบรรยากาศตะกี้เด้เคยเกี่ยวกับพ่อกับแม่กับลูกกับหลานมั่งสินะสำหรับมื้อนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะครับสุดท้ายอย่าย่ายเตี้ยอวยพรให้คือเก่าครับผม อวยพรคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยให้สุขซึ่งสมหวังสุขหูสุขคนเด้อมีแต่ความสุขเด้อมีแต่ความสุขความดีใหญ่มีแต่ความสุขความเหลืองความเจริญ ความเฮือมบ่ติ ความเฮิมกับยายมีแต่ความสุขความสบายไปใส่กับมีเจ้ามีนายกับเพิ่นฮักเพิ่นแพงอย่าสวยเพิ่นให้เพิ่นฮักกันละไป มีเจ้ามีนายนี่ก็อยากคอยเพิ่นฮัก แต่ว่าอยากให้เป็นเจ้านายพุ่นนะอนาคตนะ แมนให้เป็นเจ้านายคนผนเด้อพี่น้องเอ้ยสุขสุขสมหวังสุขสุขคนเด้อหายเจ็บหายป่วยเด้อผู้ใดเป็นป่วยอยู่ก็ได้เด้อถือหวานถือยาเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพอกันคลิปหน้าเด้อครับ ค่ะอย่าลืมหมูเถาเด้ อย่าลืม อ เด็กหน่อยเด้อ เดี๋ยวลงไปเก็บบัวกันครับพี่น้อง เดี๋ยวหยุดตาน้ำซอยเล่ากันตอนนี้โอ้หยุดกับเรลงมาโดนแล้วบ่ได้พายเรือโดนผมจะพายเลยว่าผมล่องยังไงนี่ครับอุ้ยครับว้าวโอ้จอดนี่แม่คือเสี้ยนทำไมแม่พายทุกมือวะที หลักโมงพอเลยนะ ผ้าไปริมกลางน้ำนะ อย่าไปกลางน้ำหลาย ย่านครับ มันสีหนาวหลายกลางน้ำแล้วห้องบลก นี่ไงเดี๋ยวจอดก่อนจอดเทียบท่าก่อน ไปเลยใช่ไหมพูดทั้งหนา2 ดอกแม่ แมนไปให้กันโอ้บาทมวยมันก็หลายเลย ทำไง ธรรมศาสตร์ดีเนาะแม่เนาะ เลยสิ หน้าบัวแดงป่ะ ไปหาบัวแดงเลยบัวแดงเตียงอ่อนลีกัน พูดดิเลย เลยไปยัง นี่ของดีขึ้นแบบเพียงตกน้ำพอน้อยเลยเปียก ลูกเราได้เกี่ยวลูกน้ำโขง ตกน้ำนี่ พ่อแล้วก็ลูก เช็ดโอเค ไม่มีวันว่าจะเก่งแค่ไหน